เมื่อเวลา 13.20 นะครับทุกคนเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่พม่านะครับที่รอยเลื่อนสกายนะครับขนาด 7.7 ลิตรครับบางข่าวบอกว่า 8.2 ลิตรครับแรงมากนะครับทำให้ตึกที่กำลังก่อสร้างในย่านจตุจักรนะครับพังถล่มลงมานะครับคาดว่าน่าจะมีคนงานติดอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งข่าวล่าสุดนะครับมีคนที่เดินออกมาทันประมาณ7คนเท่านั้นนะครับซึ่งตามข้อมูลแล้วมีคนงานอยู่ประมาณ 50-100 คนเลยทีเดียวครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับคืนนี้อย่าเพิ่งไว้ใจนะครับ